นัดวาดรูปเลยเราวาดกิ่งไม้กิ่งเล็กๆเราต้องวาดไปแล้วก็กลั้นหายใจไปเราคิดว่าเราไม่ค่อยพอใจกับต้นคริสต์มาสของเราเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอ้วนมันเหมือนกองฟางสีเขียวแต่ก็ไม่เป็นไรเผื่อว่าเสร็จแล้วมันจะออกมาสวย
วงนี้เราไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนเราก็เลยแขวนไว้ตรงนี้มันดูเหมือนตะขาบเกาะอยู่ที่มุมห้องอะแล้วเราก็ไปเลือกหนังสือการ์ตูนมาสัก2 เรื่องเป็นสีเขียวสีแดงสีขาวให้เข้ากับธีมคริสต์มาสปีใหม่ตู้ปลาจากห้องนอนเราเอามาวางไว้ตรงนี้เพิ่มแสงสีเราไม่ได้ซื้อเทียนสีขาวมาเราก็เลยวางเชิงเทียนเอาไว้เฉยๆคู่กับเทียนปลอมๆที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงใต้ต้นคริสต์มาสด้านนี่เป็นบรรยากาศตอนกลางวันเดี๋ยวเราไปดูว่าตอนกลางคืนจะเป็นยังไง